เดี๋ยวนี้ว่าได้ไปอันรัดยากเนาะมาไกลแล้วมาไกลเราสาธุเอาป่ะมาลูกหาขวดลูกมันยังว่ามาไกลเลยสิเดี๋ยวปวดพันกันโอ้คนรวยก็มาไปวัดจ่ายลูกจากปู่ลงจากปู่ไปอยู่ที่เย็นกว่าเรามาเย็นนะครับโอ้ไม่ใช่ครับหลวงปู่รับยาให้นะเด้อจ้านี่เนี่ยมียาขายเย็นจันรับขายเย็นให้แน่จ้ะขายเย็นทุกอย่างยาเลยจ้ะสาธุจ้ะเฮ็ดเองค่ะเฮ็ดเองค่ะเฮ็ดเองสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ